ออกไปตามล่าธรรมชาติกับพวกเราสิครับ Nature Hunterสวัสดีครับพบกับ Nature Hunter ตามล่าธรรมชาติกับผมโจนิน นาสินชัยนะครับวันนี้เป็นเทปแรกเลยนะครับคุณผู้ชมเราจะออกไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติกันที่จังหวัดชัยภูมิครับจังหวัดชัยภูมิก็เป็นจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยที่มีพื้นที่ป่าไม้และภูเขา50%ของพื้นที่จังหวัดเลยนะครับเมื่อมีพื้นที่ทั้งป่าไม้และภูเขาเยอะขนาดนี้ Nature Hunter ก็ขอมาตามล่าธรรมชาติกันหน่อยละครับถึงแล้วครับ FN Factory Outlet สาขาปากช่องได้ของครบแล้วพร้อมไปตามล่าธรรมชาติแล้วครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วครับซึ่งเราออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณ 6 โมงเช้านะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 5 ชั่วโมงแบบไม่เร่งรีบนะครับขับมาเรื่อยๆชิวๆแต่ถ้าใครไม่อยากขับรถมาก็ได้นะครับสามารถนั่งเครื่องบินมาได้ก็มาลงที่สนามบินขอนแก่นแล้วก็นั่งรถต่อมาได้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติของเราในวันนี้นะครับคุณจิราพรโคตรวงศ์นะครับเดี๋ยวเรียกสั้นๆพี่ฝนก็ได้พี่ฝนนะครับพี่ฝนจะพาพวกเราไปตามล่าธรรมชาติกันนะครับเราจะไปตามล่าธรรมชาติได้ที่ไหนบ้างครับก็คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่4แหล่งท่องเที่ยวนะคะก็คือผาสุดแผ่นดินลานหินหน่อแล้วก็ลานหินงามค่ะตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวมันหมดช่วงฤดูของมันแล้วค่ะฤดูที่ดอกกระเจียวจะบานก็คืออยู่ในช่วงมิถุนาถึงสิงหาคมของทุกปีค่ะที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีอุทยานแห่งชาติทั้งหมดกี่อุทยานครับก็คือมีทั้งหมด4อุทยานแห่งชาติค่ะก็คือหนึ่งเลยก็คือที่เรายืนอยู่นี้นะคะก็คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะอีกที่หนึ่งใกล้ๆก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติไซทองอุทยานแห่งชาติตัดโตนแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูแลนคาค่ะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ 99.9 ตารางกิโลเมตรค่ะอีกนิดนึงก็100แล้วนะใช่ค่ะอีกไม่100เหรอไม่ค่ะ 99.9 เลขกำลังสวยเลขกำลังสวยเลยนะครับพี่ฝนครับแล้วมีที่พักไหมก็มีบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวค่ะจะมีพื้นที่สถานที่ที่เป็นลานกางเต็นท์เฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆของใกล้ๆกันสะดวกสบายแล้วที่พักที่อุทยานสามารถมาได้ทั้งปีเลยไหมครับก็คืออุทยานแห่งชาติของเราก็จะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะจองล่วงหน้าในเว็บไซต์การจองบ้านพักของอุทยานนะคะก็จะมีก่อนจองล่วงหน้าได้มีข้อห้ามอะไรไหมที่นักท่องเที่ยวนะครับพวกแฟนคลับตามล่าธรรมชาติแบบเราเนี่ยไม่ควรจะทำสำหรับข้อห้ามนะคะก็เช่นไม่ส่งเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือแอลกอฮอล์ค่ะห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาดค่ะแต่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อได้ค่ะนั้นไม่เกี่ยวนะไว้เช็ดนู่นเช็ดนี่มาถึงที่นี่ก็บ่ายแล้วช่วงบ่ายของเราเนี่ยเราสามารถไปที่ไหนได้บ้างก็มีเวลาค่ะก็คือสามารถเที่ยวได้ทั้งอุทยานเลยค่ะครบเลยใช่ค่ะ 99.9 เนี่ยนะไม่ใช่ค่ะทั้ง4แหล่งอุทยานเป็นจุดท่องเที่ยวใช่นะครับเดี๋ยวให้พี่ฝนของเราพาพวกเราไป Nature Hunter ตามล่าธรรมชาติกันดีกว่าเนาะได้ค่ะไปเลยค่ะพี่ฝนครับจุดแรกที่เราจะตามล่าธรรมชาติกันก็คือลานหินงามลานหินงามไปนี่ก็คือลานหินงามก็คือจุดเด่นที่สุดเลยเปล่าครับใช่ค่ะก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราก็ตามชื่อของอุทยานเลยค่ะนี่ก็คือที่มาที่ไปของชื่ออุทยานแห่งชาติป่าหินงามใช่ค่ะก็คือจะเป็นลักษณะแหล่งท่องเที่ยวโดดเด่นก็คือมีหินประเภทต่างๆที่อยู่ในอุทยานแล้วแต่ก่อนทำไมหินเนี่ยเพิ่งถูกค้นพบหรือว่าค้นพบนานแล้วคือมันถูกค้นพบเมื่อก่อนที่จะเป็นอุทยานแห่งชาติอะค่ะก็คือในสมัยก่อนก็เป็นพื้นที่ชุมชนเป็นหมู่
บ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ เป็นป่า ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ แล้วก็พอมีการค้นพบว่ามีหินซึ่งมีอายุที่ธรณีสันฐานนะคะ ก็อยู่ประมาณว่า180 ถึง 230 ล้านปีค่ะ ฮะ ใช่ 180 ถึง 230 ล้านปี พี่ฝนครับแล้วจากป้ายด้านหน้าเนี่ย เดินไปเท่าไหร่ถึงจะถึงลานหินงามครับ ก็ขึ้นมานี่100 เมตรก็ถึงลานหินงามแล้วค่ะ ใกล้ๆแค่ 100 เมตร แต่ก็เหนื่อยได้นะ ใช่ค่ะเพราะว่าเดินขึ้นนิดหน่อยค่ะ นี่ถึงแล้ว แล้วจุดนี้เดินขึ้นมาแล้วจะเจออะไรบ้างครับเนี่ย จุดแรกนะคะ เดี๋ยวจะเห็นป้ายชี้ไปทางซ้ายมือก็คือจุดแรกที่เราจะเห็นก็จะเป็นหินรูปร่างถ้วยรางวัลฟีฟ่าเวิลด์คัพนะคะ ถ้าดูบอลโลกก็จะนึกออกเลย ในสมัยก่อนอาจจะไม่ได้เป็นรูปร่างนี้ค่ะ แต่ว่าโดยแรงกัดเซาะของน้ำแล้วก็ลมก็ทำให้มันกลายเป็นรูปร่างต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นถ้วยฟีฟ่า ใช่ค่ะ ก็คือคนที่เห็นเขาตั้งตามลักษณะที่เขาเห็นนะคะ อันนี้หินพวกนี้ก็จะอยู่ในยุคจูราสสิกถึงไซแอสซิกค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็คืออยู่ในยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ เหรอ พี่ฝนไม่ต้องเข้ามาผมเอาอยู่ ผมค้ำอยู่ อย่าอันตรายอย่า พี่ออกมาเถอะค่ะมันไม่หล่นมาหรอกค่ะ มันอยู่ตรงนี้มานานแล้วพี่ แต่นี่ก็คือหินปราสาทที่เป็นรูปทรงนี้โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ค่ะ ก็คือมันก็มารูปทรงนี้เลยค่ะ แปลกดีเนาะ ใช่ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ คนก็เอาไม้เมยอะไรมาค้ำเล่นนะครับ จริงๆไม่เกี่ยวเลยนี่เอาออก อันนี้ก็เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอันหนึงค่ะ ก็คือถ้าเราไปเก็บไม้มาจากพื้นดินอย่างเงี้ย มันเป็นการทำลายสตั๊กเจอร์หรือโครงสร้างของดินอย่างเงี้ยค่ะ พอฝนตกลงมา มันไม่มีซากไม้ทับถมไว้ข้างล่างเนี่ยค่ะ ดินมันจะถูกกัดเซาะค่ะ เอามาทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ธรรมชาติสวยงามขึ้นค่ะ ใช่ อันต่อไปคืออะไรครับพี่ฝ ต่อน เลยค่ะ ถึงไฮไลท์ของเราแล้วค่ะ ก็คือเป็นที่นิยมมากก็คือเดี๋ยวข้างหน้าเลยค่ะมอหำตั้งค่ะ ฮะ จริง เฮ้ย ค่ะ พี่ จริ ฝ ง นอย่าพูดจาอย่างนั้น เอ้า เขินนะ จริง ที่เขินนี่เพราะไม่ตั้ง ๆ ข้างหน้าเลยค่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไร เอ้า พี่ อ่าน ฝน ชื่อ ไม่ เลย ได้ ค่ะ แบบ อ่านชื่อเลย พี่ฝนผมนึกว่าพี่ฝนล้อเล่น ไม่ได้ล้อ ที่ เล่น เขาตั้งอย่างนี้เพราะว่าเหมือน เขาก็ตั้งชื่อเหมือนมันเหมือนไงคะแต่หนูไม่รู้ ไม่เขิน ผู้ชายเขินแต่ผู้หญิงไม่เขินก็เหมือนจริง ๆ ก็เลยตั้งชื่อเป็นมอหำตั้ง ใช่ค่ะ คนก็มักจะมาถ่ายรูปด้วย ใช่ค่ะ ก็เขาก็ว่ากันว่าแบบรูปแล้วก็จะได้แฟนได้เนื้อคู่กลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ฝนถามนิดหน่อยว่า อย่างเงี้ยคือจริง ๆ แล้วต้องมีเจ้าหน้าที่มาไหมหรือว่าเราไปเองของเราได้ ก็คือนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาเที่ยวชมได้เองเลยค่ะ ข้อแนะนำก็คือควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นลานหินนะคะ ป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอโน่นนี่นั่นแล้วก็ ตามธรรมชาติ ใช่ เนาะ ค่ะ แล้วจากนี้ไปเราจะไปตามล่าธรรมชาติที่ไหนต่อครับ จะมีลานหินอีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือลานหินหน่อจะอยู่ทาง ลานหินหน่อ ที่จะไปอีกทางหนึง งั้นเราก็ไปร้านหินหนอกกันเนาะ ใช่ค่ะ อ่านี่ฝนจะพาเรามาที่ลานหินหน่อ ใช่ค่ะ ก็คือมาตามล่าธรรมชาติครับคุณผู้ชมครับ คราวนี้เรามาถามกันนิดนึงว่า ประวัติความเป็นมาของลานหินหน่อคืออะไรครับ ก็คือลานหินหน่อนี่ก็จะเป็นหินประเภทเดียวกันกับบริเวณลานหินงามที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ในชุดหินของภูกระดึง หินภูพานหินพระวิหารค่ะ ก็180 ถึง 230 ล้านปีนะคะ ล้านปีก็ ใช่ สมัย ค่ะ นู้นเลย คราวนี้หินหน่อเนี่ยมีความหมายว่าไงแบบ ก็คือเหมือนหินมันเป็นกำแพงหินขึ้นมาเป็นหน่อๆอะค่ะ ก็เลยตั้งเป็นลานหินหน่อค่ะ เสียงอะไรอ่ะ อันนี้คือ เสี เสี ย ย ง งอะไร จักรจั่นค่ะ ไม่ใช่เสียงหินนะคะ อ๋อเหรอ อันนี้ จักรจั่นร้องแบบนี้เหรอ ใช่ค่ะ ทำไมเขาร้องดังแบบนี้ครับ มันจะร้องเวลาเย็นๆอย่างเนี้ยค่ะ ร้องทุกวันเลย หาครูเปล่า ไม่แน่ใจนะอันนี้ อ๋อเหรอ ไม่ใช่จักรจั่นก็เลยยังไม่รู้ อ๋อ แล้วเป็นตั๊กแตนป่ะ ไม่ อ๋อ อั อั นนั้นตั๊กแตนชลดาใช่ไหม ค่ะพี่โจตรงนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีดอกกระเจียวเป็นทุ่งเล็กๆอะค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงที่กระเจียวขึ้นค่ะ
แต่ในช่วงนี้ก็จะโรยไปแล้วขึ้นเป็นธรรมชาติเอง ใช่ค่ะก็ไม่มีการปลูก โรย ใช่ เมล็ ค่ะ ดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นการขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยค่ะต้นนี้ต้นอะไรอะฟอร์มสวยมากเลยอะอันนี้เป็นต้นเม็กค่ะเป็นผักเม็กที่เราสามารถเอาไว้ทานกับลาบต้มก้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นผักชนิดนึงดูดีฟอร์มเขาสวยเลยเนาะใช่ค่ะที่เห็นว่าโครงสร้างของต้นไม้มันแปลกๆเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยบริเวณข้างล่างเนี่ยมีแต่หินค่ะทำให้ต้นไม้นี่มีลักษณะแคะแกนทำให้รากแก้วมันลงไปข้างล่างไม่ได้ทำให้ต้นไม้มันแผ่ขยายออกด้านข้างเพื่อว่าป้องกันการโค่นล้มของตัวเองอะค่ะคือมันจะไม่สูงเพราะว่าป้องกันลมที่จะพัดด้วยค่ะแล้วส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ครับลานหินหน่อเนี่ยเขามาทำอะไรกันบ้างก็เที่ยวเหมือนกับศึกษาธรรมชาติบ้างแล้วก็ถ่ายรูปตามปกติค่ะนี่เป็นสิ่งตัวอย่างที่ไม่ดี อย่ามาทิ้งอะไรที่นี่ใช่ค่ะเก็บกลับไปด้วยเก็บไปด้วยเลยเดี๋ยวขากลับเราต้องเก็บออกไปด้วยคือบริเวณหินเนี่ยมันจะมีซอกแล้วก็จะมีเนื้อดินอยู่นิดหน่อยค่ะแล้วพืชพวกนี้ก็จะใช่พวกเฟิร์นพวกมอสนี้ก็จะสามารถขึ้นได้ค่ะนี่มีมอสด้วยคุณผู้ชมดูดินี่คือทางอุทยานทำอันนี้มันไม่ค่ะอันนี้มันเป็นหินจริงๆเลยนะคะพี่อันนี้ก็คือเราเดินอยู่บนหินเลยใช่นี่ก็เป็นหินเลยคือธรรมชาติทำมาแบบนี้เลยใช่เราก็เดินตามซอกหินที่เขาทำไว้อะค่ะสุดยอดแล้วก็จะมีต้นไม้แปลกๆค่ะก็จะมีรูปร่างต่างๆค่ะแล้วก็ช่วงฤดูกาลใบไม้ก็จะมีลักษณะสีต่างๆที่แปลกตาไปอย่างช่วงนี้มันก็จะออกยอดออกจะเป็นสีแดงอะค่ะใช่แล้วดูฟอร์มของเขาแปลกเหมือนบอนไซอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะมองกลับไปนี่ถ่ายรูปสวยมากเลยใช่ค่ะคนหน้าตาดีถ่ายมุมไหนก็สวยค่ะหมายถึงใครครับหมายถึงพี่ก็ได้พี่เขินต้องมาเกี่ยกันเองแล้วปกติอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราเนี่ยคือเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับก็คือเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่6 โมงเช้าเลยค่ะแล้วก็ถึง6 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นอ้าว6 โมงเย็นก็ใกล้เวลาพระอาทิตย์จะตกแล้วสิใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกค่ะเรามีสถานที่ดูพระอาทิตย์ตกก็คืออยู่บริเวณผาสุดแผ่นดินตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Nature Hunter ตามล่าธรรมชาติเรามาอยู่ที่ผาสุดแผ่นดินใช่แล้วค่ะมีความสูงเท่าไหร่ครับจากพื้นดินอันนี้ก็จะอยู่ที่ความสูง846 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราเลยไม่ใช่สูงที่สุดอย่างเดียวเป็นจุดเช็คอินเลยล่ะใช่ทุกคนมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่สวยจริงๆเลยนะครับแล้วจุดสำคัญตรงนี้จุดยุทธศาสตร์ความสำคัญของเขาก็คือว่าเป็นจุดที่มองเห็น3จังหวัดเลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะทางด้านนู้นจะเป็นวิเชียรบุรีของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอันนี้จะติดอำเภอลำสนธิของลพบุรีค่ะและที่เรายืนอยู่นี่ก็คืออำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะโอ้โหเราเห็น3จังหวัดเลยนะครับแล้วอยากจะบอกว่าสมกับชื่อรายการจริงๆ Nature Hunter ตามล่าธรรมชาติสวยไหมล่ะครับผมว่าสวยอย่างเดียวไม่พอเหมือนธรรมชาติให้พลังกับเราอะใช่ค่ะให้พลังอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่ได้แล้วมองไปสุดลูกหูลูกตาแล้วก็เหมือนกับเสพพลังธรรมชาติอันนี้ชาร์จเข้ากับตัวเองเนาะใช่ค่ะแล้วพี่ฝนครับสำหรับการที่เราจะมาชมพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยที่ผาสุดแผ่นดินเนี่ยเราควรจะมากี่โมงในช่วงหน้าหนาวช่วงเวลา5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นเนี่ยค่ะ5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับมารอดูพระอาทิตย์ตกดินได้เลยแล้วถ้าช่วงหน้าร้อนล่ะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแต่อาจจะตกช้ากว่านี้ช้ากว่าสัก6 โมง6 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้แต่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าแสงสุดท้ายของผาสุดแผ่นดินเนี่ยสุดยอดเลยเนาะใช่ค่ะเป็นจุดที่สวยมากค่ะมุมที่เราถ่ายรูปเนี่ยคือมุมตรงไหนมุมนิยมเลยก็คือตรงที่เรายืนอยู่นี่เลยนี่เลยใช่ที่เป็นชะง่อนผายื่นออกมานี่เลยค่ะแต่ถ้าคนที่กลัวความสูงแนะนำว่าอย่ามาถ่ายตรงนี้อันตรายไม่ควรหยอกล้อกันโดยเด็ดขาดค่ะเพราะว่าอาจจะลื่นตกหน้าผาไปได้ค่ะใช่คือตกลงไปนี่ลพบุรีเลยนะคะเพราะว่าข้างล่างนี้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทรัพย์ลังกาจังหวัดลพบุรีเลยใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับในเมื่อเราอยู่แถวหน้าผาปุ๊บหยุดการล้อเล่น
เด็ดขาดเลย ใช่ นะครับวันนี้นะครับก็หมดวันแล้วเราไปตามล่าธรรมชาติกัน เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่าที่อุทยานแห่งชาติไซทองนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝนมากเลยนะครับขอบคุณค ขอบ รั คุณค่ะ บ เดี๋ยวเราชมพระอาทิตย์ตกพร้อมๆกันเนาะ โอ้สวยมากเลย ผาหำโหดถึงแล้ว หลายอย่างเนาะอ้าวถึงแล้วพร้อมลุย ไปลุ้นกันว่ามีทะเลหมอกไหมไปนี่แค่แบบน้ำจิ้มเฉยๆนี่สวยเลยตอนนี้เราอยู่ที่ผาพ่อเมืองนะครับเหลืออีก200 เมตรเองนะครับถึงผาหำโหดไปถึงแล้วครับผาหำโหดโหดจริงๆสวยอะสวยดูวิวแล้วแบบใช่เลยอะสูงจากระดับน้ำทะเล867 เมตรนะครับเรามาตามล่าธรรมชาติกันจริงๆถามว่าเส้นทางที่เดินขึ้นมาเนี่ยลำบากไหมจริงๆก็ไม่ค่อยลำบากนะเดินได้สบายก็เป็นทางเดินเป็นหินทั้งหมดเลยก็ใส่รองเท้าผ้าใบเดินแล้ววันนี้ที่เรามาตามล่าธรรมชาติกันวันนี้ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่นะครับจะมีหมอกอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะตรงนั้นน่ะเยอะเลยเห็นแค่พี่เบิร์ดเขาบอกอะหมอกจางๆและควันหมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้เมื่อวานอย่างที่บอกนะครับตอนตะวันจะตกดินตอนนั้นเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเราบอกว่าเราจะมาลุ้นกันว่าวันนี้เช้าวันนี้นะครับที่อุทยานแห่งชาติไซทองที่ผาหำโหดแห่งนี้นะครับเราจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่านะครับก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทะเลหมอกก็จะเจือจางนิดนึงแต่พอเจือจางปุ๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือวิวที่สวยงามธรรมชาติที่งดงามที่อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับที่ผาหำโหดแห่งนี้นะครับที่เขาตั้งชื่อว่าผาหำโหดเพราะว่าหำเนี่ยภาษาอีสานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นคำหยาบคายนะครับก็ไม่ได้มีความหมายอะไรที่เป็นเชิงนั้นแต่หมายความว่าผาหำโหดเนี่ยเวลาเราไปยืนนะครับไปยืนตรงจุดที่เขาแบบเป็นหน้าผาทำให้เกิดอาการหวาดกลัวนะครับแล้วก็เสียวก็เลยตั้งว่าเป็นหำโหดนั่นเองแล้วผาเนี่ยนะครับอยู่บนเทือกเขาที่เขาเรียกว่าพังเหยนะครับเทือกเขาพังเหยอันนี้ก็เป็นเทือกเขาที่เป็นแนวยาวสุดลูกหูลูกตาเลยสวยมากๆไปเราไปดูธรรมชาติกันทุกคนมาต้องมาถ่ายรูปตรงนี้เป็นอะไรที่แบบไฮไลท์มากเอ้าเดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งมีคนถ่ายก่อนหน้าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่อุทยานอ้าวสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ทิพวรรณวงศ์นิคมนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซทองนั่นเองชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อเอียบค่ะขออนุญาตเรียกคุณเอียบเนาะอุทยานแห่งชาติไซทองเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ประมาณ 200,000 ไร่ค่ะ200,000 ไร่ค่ะนี่เยอะมากเลยค่ะจังหวัดชัยภูมิมีทั้งหมด4 อุทยานใช่ค่ะ
ถือว่าที่นี่ใหญ่ที่สุด ใช่ค่ะ ที่นี่ใหญ่ที่สุดค่ะ ด้านหลังเราเนี่ยเราติดกับจังหวัดอะไรบ้างครับ ตรงนี้ก็จะมีข้างล่างก็จะยังเป็นอำเภอภักดีชุมพลอยู่นะคะ ชัยภูมิ เป็นชัยภูมิอยู่ อ่า ติดกับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเพชรบูรณ์ค่ะ ข้างล่างฝั่งนี้ทิศใต้ค่ะติดกับลพบุรี ลพบุรี แล้วก็อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็จะอยู่ทางใต้ด้วยค่ะ ติดกันกับเราเลย ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็คือ ค่ะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ใช่ค่ะ ติดกันค่ะ เมื่อ พื้นที่ วา ติ น ดกัน เราเพิ่งไปมาเนี่ยเทือกเขาเนี่ยครับเทือกเขาเนี่ย ค่ะ ภูมิประเทศเป็นยังไงตรงนี้ ตรงนี้เป็นแอ่งกระทะเลยค่ะ แอ่งกระทะ ล้อมรอบด้วยภูเขา เป็นช่องลมได้ด้วย ใช่ค่ะ สมัยก่อนโบราณเลยอะ เป็นทะเลค่ะที่ เหร นี่ อ ค่ะ แล้วที่เราเห็น เพ กัน ราะว่า เมื่อเช้า ยัง ก็เป็นทะเลหมอก ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็ยังเป็นทะเลอยู่ ใช่ แต่เป็นทะเลคนละแบบ ใช่ค่ะ อ๋อจุดที่เราจะไปตามล่าธรรมชาติเนี่ยนะของอุทยานแห่งชาติไซทองเนี่ยนอกจากผาหำหดแล้วเราสามารถตามล่าธรรมชาติได้ที่ไหนบ้าง ก็จะมีทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ทุ่งดอกกระเจียว ก็จะมีป่าปรง เดี๋ยวก่อนทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยเราควรจะมาเดือนไหน มิถุนากรกฎาสิงหา ธรรมชาติ 3 เดื จะ อน สวยมาก ใช่ค่ะ ดอกกระเจียวก็จะเยอะขึ้นมา ใช่ค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช่ค่ะ อ้าวมีทุ่งดอกกระเจียว ซึ่งแนะนำว่าควรจะมา 3 เดือน ใช่ มิถุนากรกฎาสิงหา ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็สามารถจ้างรถของวิสาหกิจชุมชนได้ ใช่ค่ะ ที่มาพาเรามาเที่ยวอย่างนี้ ใช่ค่ะ นะครับแล้วนอกจากทุ่งดอกกระเจียวแล้วมีอะไรครับ มีป่าปรงค่ะ ป่าปรง ค่ะ ป่าปรงนี่ประมาณพื้นที่เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ 10 กว่าไร่ค่ะตรงฝั่งทางนี้ 10 กว่าไร่ ค่ะ อ้าวอย่างนี้ป่าปรงเราก็ยังดูได้ ค่ะ เพราะดูได้ทั้งปีถูกไหม ดูได้ทั้งปี งั้นก่อนจะไปป่าปรงขอตามล่าธรรมชาติที่ตรงนี้ก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูป ค่ะเชิญ เนอะ เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกกระเจียวนะคะที่ เหรอ ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เนื้อน่ารักเลย พี่โจคะอันนี้ไม่ใช่ดอกกระเจียวไม่ใช่ต้นดอกกระเจียวค่ะอันนี้ต้นยา อ้าวอุ้ยตายแล้วแปลว่าต้นดอกกระเจียวก็คือต้นนี้ ใช่ค่ะ อ๋อซึ่งจริง ๆ แล้วเขาอยู่ในตระกูลอะไรครับ พืชตระกูลขาขิง กระคาแปลว่าต้องมี กระชาย หัวมีหัว ใช่ค่ะมีหัวข้างล่าง อ๋อ พอขึ้นมาดอกหมดใบยุบลงแล้วก็ตายลงไปแล้วก็ปีหน้าก็ขึ้นมาใหม่ แต่หัวหน่อยังอยู่ ใช่ค่ะอยู่ข้างล่าง แล้ว ใต้ ก็ ดิน ปีหน้าค่อยผลิมาใหม่ ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะเจอดอก ก็คือ สวย ทุ่งนี้ทั้งทุ่งเลย ใช่ค่ะ ผมว่าเป็นหญ้าก็สวยไปอีกแบบนะ นี่ทางเดินพวกนี้คือธรรมชาติเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เราไม่ได้ มันเป็น ทำ ร่องมันเป็นร่องน้ำลงมา อ๋อ ก็ เป็นร่องน้ำ เดินบ่อยๆ ก็เป็นรอยเดิน อากาศมันดีมากเลยอะธรรมชาติของเราคือทุ่งนี้ทั้งทุ่งเลยใช่ไหมคุณเอียบ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าจะมาเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะครับ ค่ะ ทุ่งข้างหลังผมตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงามเลยทีเดียวซึ่งการเดินแบบเนี้ยตามล่าธรรมชาติจะต้องมีเจ้าหน้าที่แนะนำแบบนี้ไหมครับหรือว่าเดินได้เอง สามารถเดินได้เองเลยค่ะ เพราะว่าเส้นทางของเราจะชัดเจนค่ะ เดินตามเส้นทางตามป้ายบอกทางได้เลย นี่ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติถูกไหมครับ เนี่ยค่ะถึงแล้วป่าปลูก ป่าปรงก็เยอะมากเลยเขามีเป็นกลุ่มอะฮะ ใช่ค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช่ค่ะ แล้วนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็น100 ปีค่ะ เป็น100 ปีมีอีกไหมฮะหรือมีแค่นี้ ตรงเดินขึ้นไปข้างบนก็มีอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับป่าปรงข้างบนเยอะกว่านี้อีก นี่ผมว่าก็เยอะแล้วนะ พี่โจเป็นอะไรคะ เดินคอตกเชียว ปรงชีวิต อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นปงรอลิงค่ะ อันนี้คือป่าปรงรอเรือค่ะ อ๋ออย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะ ป่า ต้น ป ป ร รง ง นี่คือสองข้างทางนี่เยอะมากเลย คือมองไปเนี่ยเราจะเห็นต้นปรงเนี่ยซึ่งมีอายุเป็นร้อยนะครับคุณผู้ชมครับกว่าจะได้เท่านี้
คิดดูแล้วกัน เขาอยู่ในวงตระกูลของเฟิร์นป่ะ เฟิร์นค่ะเฟิร์น กว่าจะขึ้นมาเหมือนตระกูลเฟิร์นทั่วไปอ่ะเดือนหนึ่งยาวแค่แบบเซนครึ่ง3 เซนเต็มที่นะครับนั่นต่อเดือนนะโหกว่าจะได้ขนาดนี้นี่ยากมากอ่ะกล้วยไม้ สงสัยมันร่วงมาจากข้างบนนะคะ อ๋อ ค่ะ เหมือนลูกนกอะเนาะ ค่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราช่วยเขาเก็บคืนสู่ธรรมชาตินะครับเขาเป็นไม้อิงอาศัยนะครับเขาก็จะได้ไปของเขาได้ดี เอาละครับวันนี้ภารกิจตามล่าธรรมชาติของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับด้วยการที่เราไปผาหำหดมา ค่ะ ไปป่าปรง ค่ะ ไปดูทุ่งดอกกระเจียว ค่ะ นะครับซึ่งจริงๆ ทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยก็ควรจะมาเดือนมิถุนา ถึงสิงหา ถึงสิงหานะครับแล้วเรามีอะไรรองรับนักท่องเที่ยวบ้างครับ ที่นี่ก็จะมีบ้านพักนะคะ แล้วก็จุดกางเต็นท์ แล้วก็มีรถนำเที่ยวจากรัฐวิสาหกิจชุมชนค่ะ ทั้งที่อยู่ในอุทยานแล้วก็อยู่รอบๆอุทยานค่ะ อ๋อ ก็คือชุมชนและอุทยานอยู่ร่วมกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ในเทปนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมไปตามล่าธรรมชาติกันถึง 2 อุทยานนะครับที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และที่อุทยานแห่งชาติไซทองจังหวัดชัยภูมิครับครั้งหน้านะครับเราจะตามล่าธรรมชาติกันที่ไหนต้องติดตามกันนะครับกับ Nature Hunter ค่ะ ตามล่าธรรมชาติ เย้ Nature Hunter ตามล่าธรรมชาติ รายการที่จะพาคุณนั้นออกไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะครับ พบกับผู้ชายสายธรรมชาติอย่างผม โจนินนาสินชัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ Nature Hunter ตามล่าธรรมชาติ